ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดี FC Lifestyle บายบุรีรัมย์ทุกคนนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่ใบจะมาช้อปปิ้งนะคะเพื่อนเนาะฝนตกนะคะเพื่อนติดอยู่ในรถนี่นะคะเพื่อนฝนตกนะคะและรถเยอะมากวันนี้เพื่อนพอดีวนรถหลายรอบกว่าจะมีที่จอดเพื่อนวนขับรถวนหาที่จอดเพื่อนเพิ่งจะได้ที่จอดนั้นเพื่อนเขาติดฝนนะคะเพื่อนเดี๋ยวให้ดูนะคะบรรยากาศรอบนอกนะคะรถก็เยอะเพื่อนวันนี้วันพฤหัสนะเมื่อกี้ขับรถวนไปที่ตลาดนัดไม่มีของนะแต่ว่าช่วงเช้ามีของขายนะตลาดนัดนะคะเพื่อนแต่พอดีฝนมันตกเลยเก็บกะทันหันนะคะนี่นะคะเพื่อนรอบนอกนะคะเพื่อนรถเต็มเลยนะคะรถจอดเต็มทุกที่นะคะเพื่อนนี่เนาะรถเต็มหมดเลยนะคะเพื่อนพี่ใบวนหลายรอบนะคะกว่าที่จะได้จอดที่จอดนะเพื่อนปกติถ้าไม่มีที่จอดรถอย่างนี้นะเพื่อนพี่ใบจะจอดตามถนนนะริมทางนะเพื่อนแล้วเดินเอาแต่ทีนี้ฝนมันตกเพื่อนจอดไกลไม่ได้มันเปียกนะคะต้องวนหาที่จอดถ้าไม่มีที่ก็จะไม่จอดห้างนี้จะต้องไปห้างอื่นนะเพื่อนๆก็เลยพามาให้ดูนะคะนี่เนาะเพื่อนๆเมื่อวานพี่ใบก็อัปเดตสถานการณ์ทางประเทศออสเตรเลียให้ดูนะคะเกี่ยวกับข่าวคราวของวีซ่าAgriculture Visa ให้ดูนะคะเพื่อนแล้วนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมให้ดูอีกรอบนะคะเพื่อนเนาะช่วงนี้นะคะในรัฐนิวเซาเวลนะคะยังเจอน้ำท่วมหนักอยู่นะคะเพื่อนน้ำท่วมหนักในรัฐนิวเซาเวลนะคะในรัฐควีนส์แลนด์ก็ยังมีท่วมเป็นบางพื้นที่นะคะเพื่อนแต่ว่าฝนยังคงตกมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนเชื่อไหม2อาทิตย์แล้วที่พี่ไปที่ฝนตกอย่างนี้นั่นเพื่อนพรุ่งนี้พี่ไปจะต้องซักผ้าเนาะแล้วก็จะต้องเอาไปอบผ้าที่ร้านนะเพื่อนเพราะว่าที่บ้านไม่มีเครื่องอบแห้งนะเพื่อนซักได้แต่ไม่มีที่อบนะและก็สถานการณ์นะคะสถานการณ์ฝนหยุดยังไม่มีโครงการว่าจะหยุดนะเพื่อนแต่ว่าจะตกอย่างนี้นะคะจะตกอย่างนี้ทำให้เราทำอะไรไม่สะดวกนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะเพื่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะกำลังใจทุกคนนะคะไม่ว่าจะเรื่องเล่าส่วนตัวนะคะไม่ว่าจะเรื่องข่าวเกษตรนะคะในออสเตรเลียนะคะที่พี่ไปจะพยายามจะอัปเดตสถานการณ์ให้ทุกคนได้รับฟังนะคะเพื่อนเนาะขอบคุณมากมายนะคะถ้าใครชอบวิดีโออย่างไรนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อนถ้าเรามีข่าวใหม่เราก็จะมาอัปเดตทันทีนะคะเพื่อนเนาะวันนี้นะคะต้องไปก่อนแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะเข้าไปในห้างนะคะเพื่อนห้างอยู่ข้างหลังนะคะเพื่อนนานขับรถวนหาที่จอดนั่นเพื่อนฝนมันตกเนาะฝนมันตกจอดไกลไม่ได้นะคะไปก่อนละเด้อนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะก็ให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะน้ำท่วมด้วยนะคะเพื่อนไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย